สวัสดีครับวันนี้ที่โปรได้พามาชมกับ Volkswagen Beetle นะครับเป็นตัวท้ายๆแล้วตัวนี้สีรถค่อนข้างสวยเลยครับเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับตัวนี้ลูกค้าครับได้มาจัดเต็มหลายรายการเลยครับเริ่มต้นด้วยชุดเบรก Brembo CTSV นะครับลูกค้าตั้งใจคัสตอมสีให้เป็นสีฟ้าให้ใกล้เคียงกับตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นใช้จาน aftermarket ของยี่ห้อ PERF ซึ่งเป็นจาน2ชิ้นแบบเจาะรูแล้วก็เสาะล่องนะครับและยังมีถ้อยเสียจาก Supersprint ประเทศอิตาลีนะครับพร้อมกับชุดกรองอากาศของ MST และคันนี้ครับยังเพิ่มแรงม้าด้วยกล่อง DTE Tuning จากเยอรมันด้วยนะครับพร้อมกับเซ็ตช่วงล่างด้วย KW V3 นะครับคันนี้ลูกค้าได้เลือกล้อเป็นของ Avorex ขนาด 20 นิ้วนะครับติดตั้งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างลองไปชมกันดูครับ